สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราสรัสนะครับช่องของเราเนี่ยนานๆจะได้อัพคลิปวิดีโอใหม่ๆสักทีหนึ่งฮะก็จะพยายามอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆบ่อยๆให้มากกว่านี้พวกวิดีโอสเต็ปเพนติ้งที่ละเอียดกว่านี้นะครับติวตอเรียลหรือว่าการแชร์เทคนิคในการวาดดิจิตอลเพนติ้งด้วย Photoshop ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันจาก XP Pen Global กติกาง่ายๆเพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Lazarus กับ XP Pen บน YouTube เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็มีโอกาสได้ลุ้นรับของรางวัลจาก XP Pen Global กันแล้วและของรางวัลก็คือ Artist 12 Generation ที่ 2 เมาส์ปากกาพร้อมหน้าจอขนาด 11.9 นิ้วมีปุ่มคีย์ลัดที่สามารถตั้งค่าได้ถึง 8 คำสั่งตัวหน้าจอเป็นเทคโนโลยี IPS ASD มีมุมมองที่มองเห็นได้ถึง 178 องศาความลึกของสี 8 บิตหน้าจอแบบมัลติฟังก์ชันสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อดูภาพยนตร์หรือเล่นเกมก็ได้ Nice. นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานหลากหลายโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมสำหรับ 2D Artist หรือ 3D Artist ถ้าใครสนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนอกจากกิจกรรมบน YouTube แล้วเรายังมีกิจกรรมบน Facebook และ IG ด้วยอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ